การฝันเห็นเครื่องบินไม่ว่าจะอยู่บนฟ้าหรือนั่งอยู่ภายในล้วนเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ที่กำลังจะมาถึงในชีวิตแต่ความฝันแต่ละแบบก็มีความหมายแตกต่างกันไปบางฝันอาจเป็นลางดีบ่งบอกถึงความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าขณะที่บางฝันก็อาจเตือนให้ระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตวันนี้เราจะพาคุณมาทำความเข้าใจความหมายของการฝันเห็นเครื่องบินในรูปแบบต่างๆพร้อมคำทำนายด้านการเงินการงานสุขภาพความรักและเลขมงคลอย่างละเอียดติดตามคลิปฉบับเต็มได้โดยกดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ